อาการหลุดจากพลังงานเก่า 1. อยู่ดีๆไม่อยากตอบโต้ ไม่อยากอธิบายตัวเองอีกต่อไป 2. เริ่มรู้สึกเฉยกับเรื่องที่เคยทำให้เจ็บหรือโกรธมาก 3. ร่างกายอยากพักแต่จิตใจกลับนิ่งและชัดขึ้น 4. ไม่อยากเล่าเรื่องชีวิตตัวเองให้ใครฟังเหมือนเดิม 5. ความสุขแบบเก่าไม่กระตุ้นคุณอีกต่อไป 6. รู้สึกว่าถ้าไม่ฝืนชีวิตจะจัดทางให้เอง